วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมน้ำเอกพาร์ทเนอร์ด้านกฎหมายแรงงานของ Baker McKenzie Bangkok ครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับใน Legal Tidbit ด้านกฎหมายแรงงานครับสวัสดีครับผมเทสนิกนะครับ Senior Associate ด้านกฎหมายแรงงาน Baker McKenzie Bangkok ครับยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับครับสำหรับเรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างได้รับความสนใจอย่างมากนะครับในช่วง2-3เดือนที่ผ่านมานะครับก็คือ Aging Society หรือสังคมผู้สูงอายุนะครับทีนี้เนี่ยท่านผู้ฟังก็คงจะได้ยินคำพวกนี้กันมาบ้างอยู่แล้วแหละนะครับที่มาจริงๆผมว่ามันก็คงเป็นเพราะว่าความก้าวหน้าด้านการรักษาพยาบาลนะครับแล้วอาจจะพูดด้วยปัจจัยความก้าวหน้าอื่นๆเนี่ยก็เลยส่งผลให้คนเราเนี่ยมีอายุยืนยาวแข็งแรงมีสุขภาพแข็งแรงกันมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ แต่ในทางกลับกันเองเนี่ยอัตราการเกิดใหม่ของคนไทยเนี่ยก็เริ่มช้าลงนะครับคนเราก็เลยเริ่มมองกันแล้วว่าในอีกไม่ช้าเนี่ยสังคมเราเนี่ยก็จะมีผู้สูงอายุอยู่ค่อนข้างมากครับครับซึ่งพอถึงพูดถึงเรื่องว่าสังคมเราผู้สูงอายุมากขึ้นเนี่ยจริงๆผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าตัวตลาดแรงงานของไทยเนี่ยจริงๆก็คงได้รับผลกระทบมากมีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันใช่ไหมครับใช่เลยครับปัญหาเรื่องสังคมไทยที่กำลังจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุอันนี้จริงๆมันเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วมาแน่นอนนะครับจากตัวเลขปี2020ที่ทาง World Bank เขาไปหามาเนี่ยนะครับเขาบอกมาว่าแรงงานไทยที่อยู่ในช่วงทำงานนะครับพูดง่ายก็คือช่วงที่อายุไม่เกิน50ปีเนี่ยมีอยู่ประมาณ71%ของแรงงานครับของประเทศทั้งหมดนะครับทีนี้เขามองต่อว่าอีก30ปีข้างหน้านะครับ2060เนี่ยแรงงานกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะลดลงเหลือแค่56%เองนะครับ มันลดมากกว่า30%เลยนะครับคุณนิกครับเป็นการลดที่ไม่น้อยเลยนะครับผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาก็คือไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือหน่วยงานหรือหน่วยธุรกิจหรือธุรกิจต่างๆเนี่ยก็เลยมีการเตรียมมาตรการต่างๆมารองรับแรงงานที่กำลังจะเกษียณมากขึ้นในแต่ละปีนะครับไม่ว่าที่เราเห็นก็คือนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ในการผลิตในการให้บริการนะครับหุ่นยนต์ต่างๆหรือการจัดเตรียมสาธารณูปโภคต่างๆให้รองรับประชากรที่มีอายุที่สูงขึ้นนะครับเพิ่มการเข้าถึงหน่วยงานสาธารณสุขต่างๆโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็มีการจัดสรรงบประมาณให้กับกลุ่มแรงงานที่สูงอายุนะครับมากขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วจริงๆผมว่าหน่วยงานที่สำคัญที่ดูเรื่องนี้อีกอันหนึ่งก็คือสำนักงานประกันสังคมเลยแหละครับเพราะว่าสำนักงานประกันสังคมเองเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่ากลุ่มแรงงานที่จะได้ขอรับสิทธิตามระบบประกันสังคมในอนาคตเนี่ยก็คือในกรณีอย่างพนักงานเกษียณนะครับที่เขาจะได้รับเบี้ยชราภาพเนี่ยจำนวนพวกนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ในทางกลับกันเองเนี่ยกลุ่มแรงงานที่เขาเข้ามาในระบบประกันสังคมที่จะคอยจ่ายเงินสมทบให้กับประกันสังคมแต่ละเดือนเนี่ย เพื่อให้ประกันสังคมมีเงินพอที่จะไปจ่ายเงินช่วยเหลือต่างๆเนี่ยดันมีน้อยเกินนะครับมันก็เลยเงินก็เลยไม่พอนะครับตอนนี้ก็เลยมีการศึกษากันว่าประกันสังคมเองเนี่ยก็อาจจะปรับอายุของพนักงานที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยชราภาพเนี่ยจากเดิม55ปีก็จะได้ละก็อาจจะเพิ่ม5ปีไปนะครับเป็น60ปีถึงจะได้นะครับก็จริงๆจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะได้ประกันสังคมเนี่ยเขาจะได้มีเวลาหาเงินมาจ่ายลูกจ้างตรงนี้เพิ่มนะครับสัก5 ปีนะครับแทนที่จะต้องจ่ายตอน55ก็ไปจ่ายตอนที่เขาอายุ60แทนครับอืมครับแต่ถึงไงก็ตามเนี่ยถ้าเรามองกลับมาในด้านของธุรกิจเนี่ยนะครับการที่เรามีแรงงานผู้สูงอายุมากขึ้นทำงานยาวมากขึ้นนะครับไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเสมอไปนะครับเพราะกลุ่มแรงงานเหล่านี้ที่สูงอายุเนี่ยส่วนมากจะเป็นกลุ่มที่มีความสามารถมากมีประสบการณ์สูงนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะเนี่ยอยู่ดีๆถ้าเกิดเรากำหนดว่า60ปีหรือ55ปีก็เกษียณได้แล้วไปรอรับเงินเบี้ยชราภาพหรือว่าไปอยู่ที่บ้านเฉยๆเนี่ยจริงๆก็ไม่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทางตัวพนักงานต้องการนะครับเมื่อเขายังคิดว่าเขายังสามารถทำงานได้ช่วยเหลือองค์กรได้นะครับและนายจ้างก็ยังต้องการแรงงานกลุ่มเหล่านี้อยู่นะครับก็จริงนะครับเพราะว่าสำหรับคนพวกนี้เนี่ยจุดประสงค์ที่เขาทำงานเนี่ยมันคงไม่ได้อยู่ที่การได้เงินแล้วก็เพื่อรายได้อีกต่อไปละเพราะผมว่าเขาก็น่าจะมีเงินเก็บเพียงพอละแต่เป้าหมายมันน่าจะเป็นเรื่องที่การทำงานมันสร้างคุณค่าเซลล์เอสตีมให้กับตัวเขาเองนะครับทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยเขาก็ยังมีความรู้มีความสามารถแล้วก็ยังเป็นที่ต้องการขององค์กรหรือว่าคนอื่นอยู่นะครับใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเรื่อง aging society ในมุมมองของการเกษียณอายุเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยตอนนี้ที่เราคิดกันอยู่เนี่ยว่าต้องมีการตั้งอายุเกษียณไว้ว่า
50คุณเกษียณได้แล้ว55คุณเกษียณได้แล้วหรือมากสุดแล้ว60เกษียณได้แล้วเนี่ยจริงๆมันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับถ้าเราพูดกันถึงในสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเงี้ยก็จริงนะเพราะว่าในเมื่อสมมติพนักงาน60แล้วเขาก็ยังทำงานสร้างประโยชน์ให้กับเราแล้วก็ตัวเขาเองต่อไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจริงๆผมว่าเราก็คงต้องดูก่อนนะว่ากฎหมายแรงงานไทยเราเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องการเกษียณอายุไว้ยังไงบ้างครับคุณนิกครับจริงๆเรื่องของการเกษียณอายุนะครับภายใต้พรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยมีกำหนดหลักเกณฑ์ไว้หลักๆอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่ากฎหมายเขียนไว้ชัดนะครับว่าการเกษียณอายุเนี่ยภายใต้กฎหมายแรงงานไทยถือว่าเป็นการเลิกจ้างนะครับอันนี้อย่างที่1และกลุ่มประเด็นที่2ที่เป็นประเด็นหลักก็คือว่ากรณีที่มีการกำหนดอายุเกษียณกันเนี่ยแล้วก็เกษียณกันตามนั้นเนี่ยก็โอเคก็ไม่มีปัญหาเป็นไปตามอายุที่ตกลงกันไว้นะครับแต่ถ้าเกิดกรณีไม่ได้มีการตกลงกันไว้หรือไม่ได้มีการกำหนดอายุเกษียณไว้หรือกำหนดไว้นะครับแต่เกิน60ปีในกรณีที่ลูกจ้างนะครับที่มีอายุครบกำหนด60ปีขึ้นไปเนี่ยเห็นว่าตัวเองไม่อยากจะทำงานไม่อยากจะอยู่ต่อไปแล้วอยากจะเกษียณแล้วเนี่ยเขาสามารถแสดงเจตนาตัวเองบอกนายจ้างได้ว่าต้องการจะเกษียณอายุแล้วก็จะได้รับค่าชดเชยจากนายจ้างนะครับนี่คือหลักกว้างๆของเรื่องการเกษียณอายุครับโอเคครับทีนี้ผมก็เชื่อว่าหลายๆบริษัทนะก็คงมีการกำหนดอายุเกษียณไม่ได้กฎระเบียบบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับเช่น60ปีนะฮะทีนี้พอพนักงานเขาอายุ60ปีแล้วเขาเองก็ยังอยากทำงานกับเราต่อนะครับยังไม่อยากเกษียณไปนอนเฝ้าหลานที่บ้านนะครับในทางกลับกันเองตัวบริษัทเองเราก็ยังอยากได้เขาอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็เก่งมีประสบการณ์แล้วก็คุ้นเคยกับบริษัทเราละนะครับทีนี้บริษัทเนี่ยมันจะมีออปชันอะไรบ้างไหมครับในการที่จะจ้างเขาต่อไปครับจริงๆหลายออปชันเลยนะครับคุณน้ำเมฆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีตั้งแต่ที่ออปชันแรกว่าเราอาจจะลองพิจารณาขยายอายุเกษียณของพนักงานที่เราต้องการให้เขาอยู่ต่อจาก60เป็น65 55เป็น60อะไรก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็เป็นออปชันหนึ่งหรืออีกออปชันหนึ่งก็คือเราให้เขาเกษียณไปก่อนตามอายุปกติที่ตกลงเกษียณกันตั้งแต่ต้นนะครับแล้วค่อยจ้างเข้ามาใหม่กรณีจ้างเข้ามาใหม่ก็จะจ้างเข้ามาเป็นลักษณะที่ปรึกษาหรือจะจ้างเขากลับมาเป็นพนักงานในตำแหน่งเดิมที่เขาเคยรับตำแหน่งไว้ก่อนหน้าที่จะเขาเกษียณก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งออปชันเหล่านี้มันมีทั้งข้อดีข้อเสียผลกระทบอะไรต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันผมว่าต้องพิจารณาดีว่าเป็นสิ่งที่บริษัทต้องการและที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นสิ่งที่พนักงานเขาก็ยินดีต้องการด้วยนะครับก็จริงนะครับคุณนิกแล้วจริงๆผมยังคิดต่อแล้วว่าเราก็อาจจะคิดไปไกลถึงขนาดว่าก็เปลี่ยนแปลงอายุเกษียณในระเบียบข้อบังคับเราเลยไปเลยสินะครับอันนี้มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งออปชันที่พิจารณาได้เหมือนกันนะครับแต่มันก็คงต้องคิดต่ออีกแล้วว่าอ้าวแล้วเราจะกำหนดอายุยังไงดีใช่ไหมครับกำหนดอายุเกษียณของพนักงานแตกต่างกันได้ไหมอิงไปเลยตามลักษณะงานนะครับหรือว่าอิงไปตามเพศของพนักงานเลยเช่นพนักงานชายหญิงมีอายุเกษียณต่างกันอย่างเงี้ยมันได้หรือเปล่ามันจะมีประเด็นอะไรหรือเปล่านะครับแล้วทีนี้พอเราแก้ไขเสร็จจะบังคับใช้พวกกฎเกษียณอันใหม่เนี่ยยังไงนะครับจะต้องขอความยินยอมจากพนักงานหรือเปล่าอีกนะครับครับผมว่ามีประเด็นเยอะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะย้อนกลับไปตามที่คุณน้ำเอกพูดเมื่อสักครู่ก็คือว่าถ้าเราขยายอายุเกษียณออกไปหรือแก้อายุเกษียณออกไปจาก60และเซเป็น65เนี่ยก็อย่าลืมนะครับที่ประเด็นที่2ในเรื่องการเกษียณที่ผมเล่าก่อนหน้านี้นะครับว่าถ้าเราขยายอายุเกษียณตอนนี้เป็น65และเลเซลูกจ้างเนี่ยเขาทำงานจาก60มาถึง62อย่าลืมว่าเขาเนี่ยมีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะบอกว่าเขาไม่อยากทำงานแล้วเขาต้องการใช้สิทธิ์เกษียณนะครับซึ่งอย่างนั้นเราคงไปบังคับอะไรไม่ได้ในฐานะนายจ้างเราก็ต้องให้เขาเกษียณตามกฎหมายไปก็คืออายุ62นะครับแล้วก็จ่ายค่าชดเชยให้เขาไปตามกฎหมายครับฟังดูแล้วจริงๆเรื่องประเด็นพวกนี้มันมีประเด็นยิบย่อยๆเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งเราก็คงต้องพิจารณากันดีๆแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อเต็มตัวรับ Aging Society ที่คงมาแน่นอนนะครับเอาล่ะคุณนิกผมว่าวันนี้ก็อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาสาระเหมือนเดิมนะครับแล้วก็น่าจะเพียงพอต่อเวลาละนะครับเราสองคนก็ขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับไว้เดี๋ยวคราวหน้าเรามีโอกาสเราจะกลับมาพูดคุยกันในเรื่อง employment ใหม่ๆให้ท่านผู้ฟังฟังอีกนะครับยังไงวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ